ครับผมพูดถึงว่าเรื่องการที่ทำอินทรีย์เนี่ยถ้าอินทรีย์ถ้าเราต้องการเป้าหมายคือทำให้ผักงามเจริญเติบโตสีเขียวแตกใบอ่อนเราก็ต้องไปเน้นอะไรมั่งครับเน้นพืชที่เป็นสีเขียวสิ่งที่เป็นมูลตัดก็คือเป็นขี้หมูสิ่งที่เป็นลำละเอียดนั่นก็คือไนโตรเจนอย่างขี้หมูเนี่ยไนโตรเจน2%กว่าอย่างลำละเอียดเนี่ยไนโตรเจนตั้ง6.3%นั่นคือไนโตรเจนส่วนตัวฟอสฟอรัสถ้าเราได้จากลำต้นแห้งเปลือกแห้งใบแห้งหัวเง่าทุกอย่างอันนั้นสามารถที่จะมาเป็นธาตุอาหารให้แก่พืชคือธาตุอาหารที่เป็นฟอสฟอรัสส่วนตัวมูลสัตว์ที่ฟอสฟอรัสสูงก็คือได้มาจากขี้ไก่ที่มีแกบดิบส่วนที่สูงกว่าขี้ไก่ที่มีแกบดิบก็คือขี้ข้างคาวเพราะขี้ข้างคาวเนี่ยมีธาตุฟอสฟอรัสสูงถึง 14% นะครับนี่คือหลักการคร่าวๆไอ้ส่วนโพแทสเซียมเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากจะได้สิ่งที่เป็นโพแทสเซียมสูงโพแทสเซียมมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่เปิดตาดอกเร่งความหวานนั่นก็คือต้องการถ้าหากว่าเป็นพืชเราต้องเอามาเผาก่อนในเมื่อมาเผาแล้วมันจะได้ขี้เถ้าถ้าหากว่าเป็นขี้เถ้าดำๆหรือเป็นเถ้าดำๆเนี่ยเป็นถ่านดำๆเนี่ยจะได้ธาตุอาหารที่เป็นตัวโพแทสเซียมแต่ถ้าเราเผาจนเป็นเถ้าขาวเลยเนี่ยมันก็เป็นโพแทสเซียมเช่นเดียวกันแต่ธาตุอาหารสูงกว่าสีดำเนี่ยประมาณ 7%เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีขี้เถ้าถ้าเราต้องการที่สูงกว่านั้นมันก็จะมีเรื่องของขี้แดดนาเกลือขี้แดดนาเกลือก็จะมีธาตุโพแทสเซียมสูงอยู่ประมาณ 2.3%ถ้าสูงกว่านั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นกากน้ำปลาจากโรงงานที่มีเกลือมีเกล็ดมีก้างมีเกี่ยวกับเรื่องวัสดุเกี่ยวกับเรื่องสรีระพืชก็คือสัตว์นะครับส่วนตัวที่โพแทสเซียมสูงที่สุดในบรรดาพืชก็คือเปลือกสับปะรดเพราะเปลือกสับปะรดเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงถึงประมาณ7%เพราะฉะนั้นอยากให้เกษตรกรได้มั่นใจว่าอินทรีย์วัตถุตัวใดตัวหนึ่งเมื่อเรามารวมกันแล้วก็จะเกิดธาตุอาหาร NPK ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมหรือเจริญเติบโตสะสมอาหารติดดอกออกลูกเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่เข้าใจนะครับเราก็ยินดีที่จะรับปรึกษานะครับไม่ว่าจะโทรศัพท์มาเราก็สามารถรับปรึกษาได้ตลอดว่าอยากให้เกษตรกรทุกคนนี้พึ่งตนเองแล้วก็อยู่รอดด้วยหลักความคิดแล้วก็ต่อยอดแล้วก็เทคนิคในการทำนะครับถ้าสนใจก็เบอร์โทรก็0828720211นะครับธงชนะหรือวิชัยพรหมิยินดีรับใช้ครับผม